ขอชื่นชมกับคณะวิทยากรทุกท่านที่ได้เสียสละอย่างยิ่งมาประคับประคองลูกโยคีเหมือนเป็นญาติที่สนิทซึ่งเป็นการจำเริญรอยตามพระยุคลบาทของพระบรมศาสดาคือลื้อสัตว์ขนสัตว์ให้ออกจากทุกข์ขออนุโมทนาขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพที่ให้ความอุปถัมภ์ลูกโยคีทั้งหมด7 คืน 7 วันให้มีอาหารสปายะมีอาหารที่จะรับประทานที่จะดื่มเพื่อได้มีกำลังปฏิบัติธรรมถ้าหากไม่มีอาหารก็ไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้เจ้าชายสิทธัตถะวันจะตรัสรู้ได้อาหารพิเศษข้าวมัทุปายาตจากนางสุชาดาจึงมีพลังปฏิบัติตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารบรรลุสัมโพธิญาณเพราะอาหารเพราะฉะนั้นท่านผู้เป็นเจ้าภาพทุกท่านได้ทำบุญสูงอย่างยิ่งขออนุโมทนาขอความสุขความเจริญจงมีแก่ลูกโยคีผู้เพียรเผากิเลสและเป็นผู้มีบุญที่รักทุกท่านเอามือลงได้นั่งได้ตามสบายจะนั่งขัดสมาธิก็ได้ถือเป็นการนั่งที่เหมาะสมให้เลือดลมเดินสะดวกโรคโยคีทุกคนมีบุญมากเริ่มตั้งแต่บุญที่ตัดใจทิ้งความสุขที่บ้านห้องแอร์ความสุขตู้เย็นเรียบร้อยทุกอย่างมีทุกอย่างและจะตัดใจว่า7 วันนี้ให้เป็นนอนที่ศูนย์วิปัสสนาไม่มีสิ่งเหล่านี้เท่านี้ผู้ที่ติดอยู่ในความสุขก็มาไม่ได้แล้วสุขมันมัดไว้เพราะฉะนั้นใครที่ตัดสินใจเชือดเฉือนความสุขที่เหมือนกับเชือกหรือหวายที่มัดตัดเด็ดเดี่ยวเป็นยังไงเป็นกันมานี่ลูกมีบุญในอดีตชาติและสะสมในชาตินี้จึงตัดใจได้ท่านเคยบอกเอาไว้ว่าคนที่จะตัดใจเด็ดเดี่ยวมาปฏิบัติธรรม7 คืน 7 วันคนนั้นหายากท่านบอกไว้ว่าเหมือนเขาโคงัวตัวหนึ่งมีเขา2 เขาแต่คนที่ติดอยู่กับความสุขติดอยู่กับความทุกข์ติดอยู่กับเรื่องทำมาหากินไม่ได้ต้องทำอาชีพ108,000 ประการพวกที่ติดชุลมุนอยู่กับความสุขสนุกสนานอยู่กับการพนันไนท์คลับพวกนี้ท่านบอกว่ามีจำนวนเท่ากับขนโคงัวตัวหนึ่งมีเขา2 เขาแล้วถามว่างัวตัวหนึ่งมีขนกี่ขน10,000 ขนได้ไหมครับเป็นหมื่นเป็นแสนเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีบุญเนี่ยยังกองอยู่ข้างๆวัดกองอยู่ใกล้ๆนี่แถบมาไม่ได้ขนโคต่อตัดสินใจเด็ดขาดบารมีเกิดขึ้นจึงจะเป็นเขาโคอันนี้ให้ลูกทุกคนภาคภูมิใจได้มาปฏิบัติแล้ววันที่1วันที่2วันที่3ลูกต้องต่อสู้กับความอึดอัดความอดทนอย่างสูงกลัดกลุ้มตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีความทุกข์ในชีวิตที่มีความทุกข์อึดอัดเท่ากับมาปฏิบัติธรรม3 วันต้นตชด.มาปฏิบัติเป็นจ่าก็มีเป็นในร้อยก็มีในพันก็มีบอกว่าผมเป็นตชด.ตระเวนชายแดนเนี่ย
กินที่ไหนนอนที่ไหนหาปลากินเอง108,000 ประการนึกว่าทุกข์ละมาอยู่ห้องวิปัสสนานี่ทุกข์กว่านั้นอึดอัดจะทนไม่ไหวแสดงว่าการต่อสู้กับกิเลสในดวงใจนั้นทุกข์มากที่สุดลูกไต่ขึ้นบันไดสู่ปราสาทที่งามสง่าลูกต้องค่อยๆก้าวประคับประคองถึงปราสาทจึงจะเกิดความสว่างไสวตกลงมา3 วันนะลูกไต่ขึ้นปราสาทวันนี้ลูกเริ่มมาถึงแล้วพอมาถึงปราสาทนี่ชีวิตจะสดชื่นเอิบอิ่มเบิกบานมีความสุขอย่างชนิดที่บอกว่าไม่เคยพบความสุขมาก่อนสงบอย่างนี้เอิบอิ่มอย่างนี้เบิกบานอย่างนี้เหรอจะเริ่มได้สัมผัสเพราะฉะนั้นวันที่4วันนี้รุ่งอรุณวันนี้โปรดทราบว่าเป็นรุ่งอรุณแห่งความสุขในชีวิตใหม่ของโลกโยคีใหม่เพิ่งจะมาได้พบวันรุ่งอรุณแห่งความสุขจริงๆแห่งความสว่างแห่งความเอิบอิ่มเบิกบานบางคนน้ำตาไหลย้อยลงไม่ใช่ทุกข์เอิบอิ่มน้ำตาไหลมาจากปีติบางคนจะขนลุกสู้บริเวณสุดแท้บริเวณหน้าบริเวณคอแขนนั่นเป็นเครื่องหมายว่าลูกได้มาพบความสว่างลำบากมา3 วันเริ่มพบกับความสุขก็เป็นอันว่าขณะนี้ลูกทุกคนเริ่มพบชีวิตใหม่ชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตเดิมเคยเป็นตะกั่วเป็นจานตะกั่วถาดตะกั่วปฏิบัติไปจะกลายเป็นถาดเงินใครเป็นถาดเงินอยู่แล้วจะกลายเป็นถาดทองคำ7 วันนี้ลูกคอยพิสูจน์ตัวเองใครเคยเป็นก้อนกรวดเดินไปแล้วเหยียบเจ็บพอปฏิบัติไปจะกลายเป็นพลอยมีประกายแวบวับมาทำหัวแหวนได้ใครเป็นพลอยอยู่แล้วจะกลายเป็นเพชรราคาจะสูงขึ้นใครที่บอกเป็นชาวพุทธผมเกิดมาเป็นชาวพุทธพอมาปฏิบัติธรรมแล้วจึงบอกผมเพิ่งเป็นพุทธแท้เมื่อปฏิบัติวิปัสสนา7 วันนี่เองถามว่าเป็นยังไงเป็นผู้อำนวยการของกองเกษียณแล้วตีกอล์ฟบริหารร่างกายมีเพื่อนตีกอล์ฟแล้วก็มีกำหนดวันที่เท่านั้นเดือนนั้นหรือบางทีทุกเดือนนัดพบมาฉลองกินเหล้าเจอกันก็ด่ากันบ้างอะไรกันบ้างมีความสุขพบเพื่อนร่วมรุ่นแล้วก็นึกว่าเรานี่สุขแล้วแต่พอมาปฏิบัติ7 วันที่นี่ถามว่าใครพามาหลานสาวอายุ70หลานเป็นคนดึงมาหลานสาวชวนมาพบคุยกันกลับไปแล้วพอครบเดือนรุ่นนั้นจะต้องมามอบเงินของรุ่นให้แก่ศูนย์วิปัสสนาท่านบอกว่าไงผมกลับไปคราวนี้ผมเลิกตีกอล์ฟครับสู้มาเดินจงกรมไม่ได้เพิ่งไปรู้ในที่สุดตกลงจะขายไม้กอล์ฟไม้ตีกอล์ฟราคาหลายสตังค์ภรรยายังไม่ยอมให้ขายบอกว่างั้นยังพิงอยู่ที่บ้านแต่ใจพ้นจากกอล์ฟเพื่อนร่วมรุ่นไปพบกันแล้วไปกินเหล้าแสดงว่าเกิดมาจนอายุ70ก็ยังรักษาศีล5ไม่ได้ตกลงผมเลิกกินเหล้าเด็ดขาดไปเลิกบรรลุนิติภาวะเอาเมื่อถึงอายุ70ลองนึกดูบวช3 เดือนออกมาก็ยังกินเหล้ายังไม่บรรลุนิติภาวะแต่วิปัสสนาเนี่ยสามารถเปลี่ยนเงินให้เป็นทองคำเปลี่ยนพลอยเป็นเพชรจึงจะเห็น
เป็นประกายว่าโอ้เรานี่เพิ่งเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเต็มเนื้อเต็มตัวคราวนี้เองลูกทั้งหลายลองเอาไปคิดกรรมการเจ้าของบริษัทสหพัฒนพิบูลซึ่งมีมาม่าให้ท่านทั้งหลายกินลูกชายโชควัฒนาคุณณรงค์ปฏิบัติแล้วตอนนั้นพากันไปปฏิบัติที่วัดอัมพวันผมก็ถามว่าคุณณรงค์ปฏิบัติวิปัสสนาแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในใจเดิมผมเป็นนักล่าสัตว์ครับผมเรียนมาทางวิทยาศาสตร์ไม่สนใจบาปบุญมีแต่ว่าอะไรสนุกของตัวก็เอาหยุด3 วันต้องชวนเพื่อนไปล่าสัตว์ได้กวางมาแล้วก็มาย่างปิ้งกินกันเหล้าสง่าเอาหัวกวางมาติดข้างฝาเป็นอนุสาวรีย์ที่เรานี่เหี้ยมโหดประหารชีวิตคนอื่นมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมสลดใจตัวเองครับอาจารย์ก็เลยขอประกาศในที่ประชุมว่าผมเลิกล่าสัตว์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับเพิ่งบรรลุนิติภาวะเมื่อปฏิบัติวิปัสสนามีเงิน100 ล้านก็เปลี่ยนไม่ได้สหพัฒนพิบูลเนี่ย100 ล้านนี่เรื่องเล็กเพราะฉะนั้นจึงเป็นมหากุศลที่ลูกได้ทำเลิกล่าสัตว์แล้วต่อมาเป็นไงคุณณรงค์เลิกกินเนื้อสัตว์รับประทานอาหารมังสวิรัติตลอดชีวิตคนมีเงิน100 ล้าน1,000 ล้านกินมังสวิรัติแต่ก่อนนี้ต้องไปสั่งอาหารดีๆที่โรงแรมที่โฮเทลจิตใจนี่พัฒนาเป็นอย่างนี้ผมเคยเปรียบเอาไว้พัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุขพัฒนาจิตของเราเนี่ยใจเป็นนายกายเป็นบ่าวพัฒนาใจพระเจ้าแผ่นดินในตัวเนี่ยพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุขพัฒนาไปแล้วเกิดปัญญาอย่างที่ว่าตะกี้นี้เลิกตีกอล์ฟแล้วเราแก่แล้วไม่ใช่คนหนุ่มๆเลิกกินเหล้าคุณณรงค์เลิกล่าสัตว์แล้วก็ทานมังสวิรัติเพราะฉะนั้นจิตใจที่ก้าวมาสู่การพัฒนานี่พัฒนาจิตแล้วเกิดปัญญาอย่างที่ว่านี้ขอประทานที่จะให้ลูกโยคีเอามาเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นพัฒนาจิตผมเคยเปรียบเอาไว้ว่าเหมือนบ่มมะม่วงใครมีมะม่วงอยู่ที่บ้านแก่แล้วสอยมาบ่มเอาผ้าคลุมกระสอบคลุมวันที่1วันที่2วันที่3เฉยๆเดินผ่านกองมะม่วงกองไว้ข้างครัวกระสอบคลุมแต่พอวันที่4เราเดินผ่านจะรู้ได้ไหมว่ามะม่วงสุกแล้วรู้ได้ยังไงกลิ่นมันออกมาทักเราสวัสดีค่ะมะม่วงสุกแล้วค่ะสะดุ้ง2-3 วันก่อนนี้มะม่วงไม่มีกลิ่นถามว่ากลิ่นหอมนี่มาจากไหนใครเอามาใส่ให้มะม่วงเราสอยมาจากต้นก็ไม่มีกลิ่นบ่มก็แล้วกันจะหอมเองเห็นไหมครับมันหอมก็เลยเปิดกระสอบออกผิวมะม่วงตอนนี้เป็นไงสีเหลืองสีทองสอยมาจากต้นสีเขียวใครมาเปลี่ยนผิวมะม่วงจากสีเขียวเป็นสีทองตกลงว่าบ่มก็แล้วกันผิวจะเปลี่ยนให้สวยขึ้นเป็นสีทองสีเหลืองเอาใส่ปากเฉือนมีดเฉือนใส่ปากหวานสอยมาจากต้นคราวนั้นวันแรกเปรี้ยวใครมาเปลี่ยนเปรี้ยวเป็นหวานเห็นภาพเห็นไหมครับเปลี่ยนมะม่วงเปลี่ยนได้จิตเราก็เปลี่ยนได้และพอถึงวันสุดท้ายทุกคนจะนุ่มนวลมะม่วงสุก
เอามาใส่มือหนึ่งสอยมะม่วงดิบจากต้นผิวสีนวลมาใส่มือหนึ่งให้ลูกโยคีถือคนละมือบีบมะม่วงข้างมะม่วงดิบเป็นยังไงคะแข็งกระด้างข้างมะม่วงสุกนุ่มนวลอ่อนโยนน่ารักพัฒนาแล้วนุ่มนวลอ่อนโยนน่ารักจิตใจของลูกวันที่4ลูกจะนุ่มกิริยามารยาทลูกจะนุ่มสวดมนต์เสียงก็นุ่มไม่เหมือนวันแรกเพราะฉะนั้นจำมาไว้เป็นสูตรง่ายๆว่ายอดคนกับยอดไม้เหมือนกันเหมือนยังไงยอดคนกับยอดไม้เหมือนกันที่อ่อนไม่อ่อนไม่ใช่ยอดตำลึงอ่อนยอดกฐินอ่อนต้นมะม่วงสูง3 วามียอดเอายอดมาอ่อนยอดต้นไม้ต้องอ่อนไม่อ่อนไม่ใช่ยอดคนเราก็เหมือนกันใครจะเป็นยอดคนดูอ่อนโยนสุภาพนุ่มนวลถ้ายังแข็งกระด้างเป๊ะอยู่ยังไม่ใช่ยอดเพราะฉะนั้นคนที่รักเคารพเราจะไปรักคนระดับยอดสมเด็จพระเทพคนรักทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่โรงเรียนในร้อยขณะนี้อยู่โรงเรียนในร้อยนักเรียนรักทั้งหมดประชาชนเห็นพระเทพจะเดินจะยิ้มอะไรรักพระเทพตกลงว่าสมเด็จพระเทพไม่เบ่งเห็นท่าพระเทพทำท่าเบ่งไหมไม่มีนุ่มนวลสุภาพอ่อนโยนไม่เหมือนคุณนายบางคนทำท่าใหญ่กลัวจะไม่มีใครรู้ว่าเป็นคุณนายแต่พระเทพจะนุ่มเพราะฉะนั้นอยากจะดูยอดคนหน้าตาเป็นยังไงดูสมเด็จพระเทพยอดคนต้องอ่อนไม่อ่อนไม่ใช่ยอดเพราะฉะนั้นใครที่ปกครองลูกน้องคนงานพอมาปฏิบัติ7 วันแล้วนี่กลับไปนี่นุ่มลูกน้องรักมากกว่าเดิมก็เป็นอันว่าลูกเริ่มเห็นผลของการปฏิบัติคราวนี้มาดูกลิ่นหอมของมะม่วงกลิ่นหอมขณะนี้ลูกทุกคนมีกลิ่นหอมออกมาจากใจแล้วออกมาจากสติที่ไปกำหนดเกิดปัญญาเป็นประกายกลิ่นหอมที่ออกมาคือกลิ่นกตัญญูรู้คุณท่านผู้มีพระคุณอยากตอบแทนผู้มีพระคุณเคารพระลึกถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้มีลูกโยคีคนไหนบ้างคิดถึงคุณพ่อคุณแม่มากเป็นพิเศษมันจะหอมขึ้นมาจากใจแต่ก่อนนี่เราสนุกสนานเล่นกีฬาเนี่ยไม่ค่อยได้คิดถึงพ่อถึงแม่สนุกสนานไปจ่ายตลาดก็ไม่คิดถึงแต่จิตสงบนี่หอมคิดถึงคุณพ่อคุณแม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้มาพบธรรมโอสถขนาดนี้เหมือนอย่างเราจะทำอย่างไรจะระลึกถึงอยากจะไปกราบอยากจะไปเคารพจิตใจตอนนี้ลูกหอมด้วยกตัญญูนิมิตตังสาธุลูปานังกตัญญูกตเวทิตาสาธุชนคนดีนั่นน่ะดูที่หัวใจแหวะดูหัวใจถ้าเต้น2 จังหวะนั่นคือคนดีจังหวะแรกรู้คุณผู้มีคุณโอ้ยท่านมีพระคุณยิ่งใหญ่คิดขึ้นมาแล้วทราบซึ้งถ้าหยุดแค่นี้ได้50 สตังค์ต่อเมื่อใดตอบแทนลุกขึ้นแสดงออกตอบแทนเมื่อนั้นกัตเวทีระลึกถึงพระคุณและตอบแทนออกมาให้ชัดให้คู่ควรกับที่ท่านได้มีพระคุณต่อเรานั่นคือเครื่องหมายของคนดีท่านจะดูลูกว่าคนไหนเป็นคนดีดูตรงนี้ท่านจะดูเพื่อนดูเจ้านายคนไหนเป็นคนดีดูตรงนี้
ใครหันหลังให้พ่อให้แม่ลืมพ่อลืมแม่ไม่ใช่คนดีเจริญไปไม่ไกลสุดหัวยอดกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ประสบความสำเร็จในชีวิตหอมหวนทวนลมส่วนคนอกตัญญูเนรคุณพังทลายชีวิตพังรายหนึ่งนักธุรกิจกู้เงินจากต่างประเทศมาสร้างโรงงานผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้ากำลังเจริญรุ่งเรืองวันหนึ่งไล่เตี่ยออกจากบ้านไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเตี่ยอายุ70น้ำตาไหลร้องไห้ลูกไล่แล้วจะอยู่ได้ยังไงห่อผ้าลงร้องไห้ต้องไปอาศัยเพื่อนบ้านอยู่ไม่กี่วันใจมันเหี่ยวแห้งมันกระทบกระเทือนมากตายแล้วข้างนี้เป็นไงผลกรรมในปีนั้นเงินบาทลอยตัวครั้งแรกยุคพลเอกเปรมหวบถูกยึดโรงงานล้มละลายยึดเท่านั้นยังไม่พอยึดแต่ทรัพย์ข้างนอกผมพบแล้วยังเอาซีกซ้ายให้เขายึดด้วยทั้งแขนทั้งขาเป็นอัมพฤกษ์แข็งไปซีกทำบาปกับพระอรหันต์เห็นบาปในปัจจุบันทำบุญกับพระอรหันต์พบความรุ่งโรจน์แม้ในชีวิตนี้ช่วยกันจำเอาไว้ก็เป็นอันว่าใครที่ลืมบุญคุณและทำร้ายผู้มีบุญคุณทำร้ายพระอรหันต์จะต้องได้พบกรรมแบบนี้ไม่ต้องมีศาลตัดสินไม่ต้องมีตำรวจมาจับจะพบของตัวเองใครที่กระแทกกระทันกับพ่อกับแม่ใช้คำหยาบคายอะไรต่างๆอย่าลืมลูกท่านจะสนองตอบท่านยิ่งกว่าที่ท่านทำกับพ่อแม่กู้มาแล้วต้องเสียดอกลูกจะขยี้เรายิ่งกว่าที่เราเคยทำเพราะฉะนั้นที่จะนำประกอบพิธีขออโหสิกรรมนะเพื่อได้ชำระล้างอันนี้เป็นบุญกุศลที่ได้มาปฏิบัติวิปัสสนาส่วนด้านผู้มีพระคุณก็จะเห็นพระคุณของพ่อแม่คุณแม่หนาหนักเพียงพระสุธาพระคุณของแม่ทั้งหนาทั้งหนักยิ่งกว่าแผ่นดินนี้ทั้งแผ่นดินมีแผ่นดินนี้จึงมีตึกวิปัสสนาหลังนี้จึงมีแม่น้ำมีภูเขาถ้าไม่มีแผ่นดินไม่มีแม่เป็นแผ่นดินเราจึงมีทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเราเนี่ยมีแม่เป็นแผ่นดินเราคุณแม่หนาหนักเพียงพระสุธาท่านมีคำอีกคำหนึ่งกระทบกระเทือนใจผมอันมือไกวเปลไซแต่ไหลมาใครเป็นคนไกวเปลให้เรานอนใครเป็นคนกล่อมให้เราหลับมือเล็กๆมือไกวเปลอันมือไกวเปลไซแต่ไหลมาคือหัตถาคลองพิภพจบสากลมือนิ่มๆนี่แหละคือมือคลองโลกคลองชีวิตปั้นชีวิตเราแต่ละคนคิดให้ลึกแต่ก่อนนึกว่าที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยเรายืนบนขาของตัวเองเราอย่างนั้นเราอย่างนี้ลืมไปลืมมือไกวเปรปั้นมือไกวเปรปั้นนี่แหละท่านจึงบอกนี่แหละพระพรหมของโลกเมตตากรุณารักทนุถนอมเจ็บไข้ได้ป่วยรักษาพยาบาลได้ดิบได้ดีพ่อแม่ชื่นชมอีตอนลูกตั้งเนื้อตั้งตัวได้แม่วางใจเป็นกลางโอ้นี่พระพรหมและยังปั้นเราขึ้นมาด้วยเป็นครูคนแรกของลูกสั่งสอนท่านทั้งหลายที่มีคติธรรมที่แม่พ่อแม่สั่งสอนไว้ใครจำได้อันนั้นยอดเยี่ยมและเป็นพระอรหันต์ของโลกลูกทำบุญกับท่านเท่าไหร่ลูกจะได้ผลมหาศาลทำกับพระอรหันต์จะเห็นภาพแต่ละภาพสำหรับผมเอง
กำพร้าพ่อตั้งแต่อายุ4 ขวบเพราะฉะนั้นหน้าพ่อจำไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดของแม่มือไกวเปลเป็นคนปั้นแต่ก่อนก็ไม่ค่อยได้คิดนึกแต่เรานี่เก่งเองแม่มือไกวเปลนี่ปั้นพ่อตายแม่ต้องเข้าวัดเพื่อรักษาโรคทางใจในที่สุดแม่ก็เลยดึงผมดึงพี่ดึงน้องเข้าวัดไปอยู่ที่วัดพี่เป็นครูสอนหนังสือที่วัดเพราะแม่ดึงไปเนี่ยจิตใจเรานี่จึงนุ่มนวลมาสู่ศาสนาค่อยๆมองเห็นว่าอ๋อนี่แม่เองปั้นแม่เคยสอนผมว่าไงผมอายุ10 ขวบนั่งอยู่ต่อหน้าแม่บอกสอนตัวต่อตัวแม่ชี้ที่หัวใจถัดจากหัวใจแม่นี่คือลูกนะผมฟังแล้วก็โอ้แม่นี่รักเราติดหัวใจท่านเลยท่านชี้ที่หัวใจถัดจากหัวใจแม่นี่คือลูกนะลูกอย่าเกเรเกกมาเหลกนะคนอื่นเขาเกเรช่างเขามีพ่อเราลูกไม่มีพ่ออย่าเกเรพอบอกลูกไม่มีพ่ออย่าเกเรน้ำตาผมก็ไหลโอ้เราไม่มีพ่อเพราะฉะนั้นผมจึงทำบาปน้อยเกเรน้อยเพราะคำบอกลูกไม่มีพ่อต้องเจียมตัวรอดจากบาปจากกรรมได้แยะโอ้นี่เองแม่ปั้นเราให้มีคุณธรรมตั้งแต่อายุ10 ขวบเห็นเพื่อนเขาหิ้วกระเป๋าไปเรียนมัธยมได้แต่มองแล้วห้อยนี่เขาไปเรียนมัธยมกันเราไม่มีสิทธิ์ไปเรียนมัธยมเพราะเราไม่มีพ่อกลืนทั้งน้ำตาว่าโอ้เรานี่ลูกไม่มีพ่ออีก4-5 ปีเขาเป็นนักเรียนในร้อยหิ้วกระเป๋ามีกระบี่เดินผ่านยิ่งน้ำลายไหลก็บอกโอ้เราเนี่ยลูกไม่มีพ่อจึงไม่มีสิทธิ์เรียนโรงเรียนในร้อยไม่มีสตังค์เรียนแม่บอกว่าลูกเรียนหนังสือพระหนังสือเต็มตู้เรียนให้รู้จริงสักอย่างเดียวเป็นที่พึ่งได้ลูกตั้งใจเล่าเรียนโตขึ้นจะได้เลี้ยงแม่เพราะฉะนั้นผมจึงบวชแล้วเรียนได้เป็นมหาบาลีระดับสูงโรงเรียนในร้อยเขาอ้าแขนรับไปเป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยอนุศาสนาจารย์ไปสอนศาสนาศีลธรรมครับตกลงว่าผมไม่มีสิทธิ์เป็นนักเรียนในร้อยแต่มีสิทธิ์เป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยเพราะแม่ปั้นยศที่บอกเป็นพันเอกพิเศษแต่ก่อนก็นึกว่าลำแข้งเรานี่แหละแม่ปั้นให้แม้เงินเดือนที่ได้รับเนี่ยก็แม่ปั้นเพราะฉะนั้นเงินเดือนจากที่เป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยนี่แหละที่ผมได้เลี้ยงแม่ลูกมันศึกษาเล่าเรียนนะโตขึ้นจะได้เลี้ยงแม่ดอกทุกอย่างเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายลองตรวจดูมือไกวเปลปั้นใครที่เคารพสนองบุญคุณพ่อแม่ชีวิตจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองไปดูผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างว่ายอดกตัญญูนั้นเจริญรุ่งเรืองประตูจะเปิดไปประสบความสำเร็จนักเรียนในร้อยจปร.ปี 1ระยะที่สอบเขาจะเลือกผู้ที่มีนิสัยดีความประพฤติดีวินัยดีเรียนดีแล้วส่งไปเรียนโรงเรียนในร้อยต่างประเทศรายนี้ไปเรียนโรงเรียนในร้อยฝรั่งเศสแล้วก็นิสัยดีจริงๆเพราะต้องไปเรียนแข่งกับนักเรียนฝรั่งเศสจริงๆก็เลยต้องกวดวิชาอยู่กองร้อยไม่เที่ยวไม่เตรกวดไม่งั้นเรียนภาษาฝรั่งเศสก็สู้นักเรียนฝรั่งเศสเขาไม่ได้กินอาหารกองร้อยเบื่ออยากกินอาหารไทยไปบ้านท่านทูตทหารไปช่วยล้างชามช่วยขูดมะพร้าวเสร็จแล้วท่านทูตก็
ให้ขึ้นโต๊ะกินอาหารร่วมกับครอบครัวน่ารักครบกำหนดครบเทอมท่านทูตย้ายกลับเมืองไทยนักเรียนในร้อยคนนี้ไปหาบอกว่าท่านกลับเมืองไทยคราวนี้ผมขอรบกวนท่านสักอย่างได้ไหมครับท่านบอกยินดีว่ามาเลยผมเก็บเบี้ยเลี้ยงได้เงินเดือนนักเรียนก็เก็บได้ไม่ไปเที่ยวไปเตร่ผมจะฝากเงินเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนเนี่ย5,000 บาทให้พ่อผมเป็นคนขายถ่านตัวดำๆขายถ่านยังอุตส่าห์ส่งผมเรียนโรงเรียนในร้อยหาอีกไม่ได้แล้วพ่อผมขายถ่านเนี่ยขายซี่คลองต้องไปเช่าเรือเข้ามาเอาถ่านทอไปขายในคลองเสร็จจะขายแล้วต้องให้ค่าเช่าเรือเขาเงิน5,000นี้ผมจะฝากไปให้พ่อผมซื้อเรือขายถ่านไม่ต้องเสียค่าเช่าจะได้มีสตังค์เลี้ยงแม่เลี้ยงน้องให้มีความสุขท่านทูตฟังแล้วท่านบอกท่านขนลุกนักเรียนในร้อยอายุ18กตัญญูสูงขนาดนี้หาที่ไหนบางคนเป็นในร้อยแล้วยังใช้สตังค์ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อแทนจะให้พ่อให้แม่ไม่มีเอาแต่เที่ยวเตร่นี่เป็นนักเรียนท่านบอกท่านขนลุกบอกหาอีกไม่ได้ท่านก็ให้ศีลให้พรตั้งใจเรียนเอาของดีจากโรงเรียนในร้อยฝรั่งเศสไปสร้างเมืองไทยเรียนเสร็จแล้วมาเป็นในร้อยเป็นในพันเป็นในพลเป็นพลเอกตั้งแต่ปี2539ขณะนี้ท็อปกินอัตราจอมพลเห็นหรือยังจีนเขาบอกว่าใครก็ยอดกตัญญูแล้วเซ็งลีฮอเจริญมีเงินหมื่นเป็นแสนมีแสนเป็นล้านในชีวิตเราถ้ายอดกตัญญูก้าวไปสูงสุดจึงบอกคำสอนพุทธเจ้านี่เป็นอมตะเป็นสัจธรรมทนต่อการพิสูจน์คราวนี้พาไปดูตัวอย่างระดับสูงคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงเหล่านี้ทรงคุณธรรมขณะนี้ครองราชมาเป็นเวลาเลย50 ปีขณะนี้ครองราชสูงสุดตั้งแต่มีพระเจ้าแผ่นดินในเมืองไทยมาในหลวงองค์นี้ขณะนี้ครองราชเป็นแชมป์ทรงมีอายุ72อันพระมหากษัตริย์ซึ่งทรงธรรมนั้นสูงยิ่งกว่าฟ้าต้องมีคุณธรรมจึงจะสูงกว้างใหญ่ยิ่งกว่าพิภพลึกซึ้งยิ่งกว่ามหาสมุทรว่าลึกจิตใจของคนมีปัญญาคุณธรรมลึกยิ่งกว่านั้นเย็นยิ่งกว่าน้ำในคงคาในหลวงมีเมตตากรุณาต่อยายแก่เห็นไหมครับยายแก่เข้ามาหาเนี่ยจะเห็นเหมือนคุณยายท่านเหมือนคุณแม่ท่านจะมีเมตตากรุณานี่แหละเย็นยิ่งกว่าน้ำในคงคาช่วยบ้านช่วยเมืองตลอดตระเวนเหนือสุดใต้สุดนราธิวาสเหนือสุดแม่ฮ่องสอนดึงเมืองไทยนี้ให้รอดจากคอมมิวนิสต์รอดจากมรสุมการปฏิวัติราชดำเนินกำลังยุ่งอยู่ในหลวงประกาศตั้งขอข้าพเจ้าขอตั้งนายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่บัดนี้สงบเงียบวาบลงไปรักษาเมืองไทยมาให้คราวนี้มาดูความกตัญญูของในหลวงพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกเลี้ยงด้วยความรักเหมือนดวงใจให้กินนมยังไม่พอขณะกินนมฉี่รถแม่คนละกี่ครั้งในที่นี้แล้วเป็นยังไงเคยเอาผ้าฉี่แม่ไปซักคนละกี่หนกู้มาแล้วเคยตอบแทนหรือยังรถขณะกินนมแม่ตีไหมแม่ยิ้มเช็ดก้นให้สบายเอาไปอาบน้ำอย่างล้างก้นให้ด้วยจำได้ไหมแม่ล้างก้นแล้วเราเคยตอบแทนยังไงบ้าง
จะบอกกตัญญูท่านล้างก้นให้เราเนี่ยกี่ครั้งแล้วเราเคยเอาผ้าขี้ท่านไปซักคนละกี่ครั้งยังไม่ได้ใช้หนี้เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเพื่อนเขาเลี้ยงวันนี้วันหน้าเราต้องเลี้ยงตอบส่วนคนไหนให้เขาเลี้ยงตัวเองไม่เลี้ยงเลยเขาบอกคนนี้คบไม่ได้เพราะฉะนั้นหน้าตาเราในที่แม่ทนุถนอมมาเนี่ยเราใช้หนี้ท่านหรือยังแล้วถามว่าตัวเราเองนี่น่าคบไหมค่อยๆถามมองดูตัวเองตอนนี้จิตลูกสงบเริ่มเห็นว่าเราเนี่ยยังไม่เป็นลูกยอดกตัญญูเพราะฉะนั้นก็ดูตัวอย่างเอาไปคิดพ่อแม่มีความหวังอยู่3หวังยามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ตอนแก่เนี่ยเลี้ยงตัวเองไม่ได้ตอนโน้นทำขนมพายเรือไปขายขนมส่งลูกเรียนหนังสือได้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้บางคนยังอุตส่าห์ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกแม่บางคนทำได้ขนาดนั้นก็มีหาบขนมขายก็มีแม่ผมนี่ไปหาหน่อไม้บนเขาเอามาแกงเลี้ยงพระท่านก็ให้เงินมาเพื่อจะแกงเงินที่ว่าเนี่ยยังมีเหลือส่งให้ผมได้ร่ำได้เรียนต้องไปโน่นหาหน่อไม้ในป่าทีนี้แก่เฒ่าแล้วทำยังไงหมดเรี่ยวหมดแรงเพราะฉะนั้นยามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้นึกว่าจะมีลูกสักคนนึงอีตอนเราหมดเรี่ยวหมดแรงเนี่ยคงจะมีใครมาเลี้ยงดูปูเสือคิดมาถึงกองที่ว่านี่ยามเจ็บไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษาตอนเจ็บไข้เนี่ยป้อนอาหารเองก็ไม่ได้กินยาเองก็ไม่ได้คงจะมีลูกสักคนหนึ่งมาช่วยเมื่อยามจักต้องตายวายชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตายามสิ้นใจตอนใกล้ๆจะตายลูกที่ยอดกตัญญูจะมาห้อมล้อมเดินทางมาหมดคอยปฏิบัตินิมนต์พระมาถวายสังฆทานให้แม่ประนมมือรับศีลว่าคำถวายทานด้วยให้ชื่นใจให้ได้บุญก้อนนี้เป็นเสบียงเดินทางไปอยู่ปรโลกลูกทุกคนจะทนุถนอมพ่อแม่บางคนชวนพ่อแม่สวดมนต์นี่ยอดกตัญญูลักษณะทั้ง3นี้ยอดกตัญญูยอดกตัญญูเนี่ยต้องไต่ขึ้นมาตามลำดับจะมาถึงยอดกตัญญูนี้ลูกแต่ละคนต้องเห็นความรักของแม่คุณแม่หนาหนักเพียงพระสุธาเห็นความรักของท่านท่วมท้นจึงจะกตัญญูถ้ามองไม่เห็นนี่กตัญญูไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นผมไปได้บทเรียนว่าแม่รักลูกขนาดไหนจากงัวเรียนหนังสือบางทีก็กระทบน้อยแต่ไปเห็นของจริงมันกระทบเฉือนเข้าไปในหัวใจตอนนั้นผมเป็นพันตรีไปสอนทหารที่โคราชต้องสอนหลายวันทหารเยอะสอนจบวันแรกเจ้านายก็บอกนี่รถจี๊ปเตรียมไว้ให้อาจารย์แล้วนี่10 โทคนขับเพื่อจะไปวัดหรือว่าจะไปชมภูมิประเทศผมก็บอกกับคนขับว่าบ่ายวันนี้ออกนอกโคราชเขาพาผมไปโน่นปักธงชัยบ่าย4 โมงเขาเอางัวออกมาเลี้ยงเป็นหย่อมเป็นฝูงขณะที่รถผมวิ่งไปงัวกำลังข้ามถนนอยู่ฝูงหนึ่ง30 ตัวรถผมไปไม่ได้กำลังข้ามคนขับเขาต้องการจะเอาใจเขาขับเข้าไปจี้ฝูงงัวแล้วบีบแตรแป้นงัวมันกลัวตายมันก็รีบกระโดดข้ามถนนกลัวตายแต่มีตัวหนึ่งยืนขวางถนนนิ่งไม่ยอมกระโดดกับเขาผมก็เลยก้มลงดูเป็นยังไงตัวนี้ไม่กระโดดเห็นลูกมันเพิ่งเกิดใหม่วิ่งยืนพิงขาแม่มันอยู่ข้างโน้นแสดงว่ามันเพิ่งคลอดข้างถนนนี้
ฝูงงัวเขาข้ามมันก็เลยชวนลูกมันขึ้นมาขายังอ่อนพิงขาแม่มันอยู่มันเห็นตัวอื่นกระโดดกลัวตายมันก็กลัวตายแต่มันรู้ถ้ามันกระโดดไปเนี่ยลูกจะไม่กระโดดตามเพราะเพิ่งเกิดใหม่ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนยังไม่รู้ว่ารถยี่ห้อไหนทับตายทับไม่ตายยืนเซ่ออยู่รถทับตายเหมือนหมาตายวันละกี่ตัวใครอยู่ข้างถนนอยู่บ้านใกล้ๆถนนตกลงแม่มันไม่ข้ามยืนขวางกลางถนนยอมตายแทนลูกผมเห็นชัดเข้าไป2 วามันยังยืนนิ่งตบหลังคนขับเบรกพอเบรกเสร็จแล้วเห็นว่ารถไม่เคลื่อนนะแม่งัวมันก็หันมาค้อนผมตาโตๆเหมือนกับบอกว่าถ้าใจดำอำมหิตจริงก็เชิญสิแม่ตัวนี้มันจะยอมตายก่อนลูกทับแม่ก่อนเห็นภาพนี้บอกโอ้นี่งัวเป็นสัตว์มันยังรักลูกยิ่งกว่าชีวิตอัญชนกชนนีนี่รักเจ้าเทียมเท่าชีวาก็ว่าได้เนี่ยโอ้จริงอย่างนี้นะพร้อมกันนั้นผมก็เห็นหน้าแม่ผมลอยมาให้เห็นอัญชนกชนนีนี่รักเจ้าเทียมเท่าชีวาก็ว่าได้แม่งัวมันยังรักลูกเท่าชีวิตแม่ผมเป็นคนจะไม่รักผมเท่าชีวิตท่านเหรอน้ำตาไหลตกลงว่าได้งัวสอนนี่น้ำตาไหลพอรถผมจอดสนิทมันก็ชวนลูกมันค่อยๆเดินข้ามถนนถามว่าลูกงัวตัวนี้แม่มันสละชีวิตช่วยมันโตขึ้นมันจะตอบแทนบุญคุณแม่มันยังไงมีไหมครับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเลือนลางคุณธรรมลูกงัวตัวนี้ถ้ามันยังกินนมอยู่ก็วิ่งตามแม่กินนมพอเลิกกินนมแล้วก็ถูไถห่างไปตกลงว่าลูกงัวสู้ลูกคนไม่ได้ใช่ไหมไม่แน่ทำไมไม่แน่ลูกงัวตัวนี้รับรองมันจะไม่ทะเลาะกับแม่มันจะไม่เถียงแม่มันจะไม่ขยี้หัวใจแม่ให้ช้ำไม่เหมือนลูกบางคนมีพระคุณยิ่งใหญ่แต่ว่ากระแทกกระทันแม่ร้องห่มร้องไห้ตอนนี้จึงจะรู้ว่าโอ้เรานี่ผิดพลาดอะไรไปบ้างเคยว่าท่านแรงๆคำพูดเคยปิดประตูปั้งใส่บางคนแม่แก่แล้วเคยตีแม่ทำอะไรตีผัวโบราณท่านบอกระวังมือจะใหญ่เท่าใบลานและก็ไม่ต้องระวังลูกท่านจะตีท่านตอนท่านแก่จะต้องรับกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นดูสิ่งเหล่านี้เราจึงจะย้อนกลับมาดูตัวว่าเรานี่บกพร่องอะไรบ้าง108,000 ประการจะเกิดความสลดใจตอนนี้แหละพระพุทธเจ้าบอกว่าคนพาลที่รู้ว่าตัวเองเป็นพาลคนนั้นกำลังเป็นบัณฑิตใครที่รู้ข้อบกพร่องตัวเองแล้วเกิดสะเทือนใจนี่แหละพลิกเป็นบัณฑิตพลอยเป็นเพชรสำคัญตรงนี้จะเห็นภาพชัดที่สุดก็เป็นอันว่าท่านทั้งหลายเริ่มเห็นภาพตัวท่านเองผู้จัดการธนาคารนายธนาคารคนหนึ่งมาปฏิบัติฟังแล้วเสร็จท่านก็เข้ามาหาผมนึกว่าผมเลี้ยงเตี่ยแล้วก็เป็นลูกยอดกตัญญูแล้วแต่มาปฏิบัติธรรมคราวนี้ฟังอาจารย์แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ความจะไม่ได้ความยังไงเลี้ยงเตี่ยนั่นแหละได้ปฏิบัติพระอรหันต์ได้บุญผมยังเลวกว่านั้นครับเตี่ยแก่นั่งอยู่คนเดียวตลอดวันผมเช้าขึ้นกินกาแฟกับลูกกับเมียเสร็จแต่งตัวผ่านเตี่ยแต่แก่นั่งอยู่นี่กลับมาจากธนาคารตอนเย็นผ่านเตี่ยมาคุยกับเมียกับลูกถ้ามีเวลามาเล่นก็ไอ้ด่างมาหัดให้ไอ้ด่างนั่งตบหัวไอ้ด่างหัวเราะก็ไอ้ด่างเอิกอัก
ผมมีเวลาให้ไอ้ด่างแต่ผมไม่มีเวลาให้เตี่ยแสดงว่าผมนี่เลวมากเห็นเป็นตาแก่เฉยๆต่อไปนี้ผมจะต้องสละเวลาต้องมานั่งใกล้ๆมาจับมือท่านบีบบ้างคุยกับท่านบ้างนางพยาบาลรักษาคนไข้ยอดนั่นน่ะไม่ใช่ให้แต่ยายังคุยกับคนไข้ยังอยู่กับคุณป้าคุณยายให้สดชื่นนี่ผมไม่เลยมีเวลาให้ไอ้ด่างแต่ไม่มีเวลาให้เตี่ยนี่เลวมากครับคราวหนึ่งผมมาประชุมอยู่กรุงเทพโทรศัพท์ไปบ้านเตี่ยรับพอเตี่ยรับแล้วผมว่าไงขอพูดกับติ๋มเตี่ยไม่เกี่ยววงเล็บมาเนี่ยเตี่ยสบายดีแล้วไม่มีโน่นข้ามหัวต้องเปลี่ยนใหม่ผมต้องแก้ตัวครับผมได้ยินแล้วผมจะบอกโอ้นี่เองที่ว่าพลอยเป็นเพชรเป็นนายธนาคารท่านก็นึกว่าท่านเป็นเพชรเลี้ยงเตี่ยจะเห็นภาพชัดที่สุดคราวนี้มาดูในหลวงยามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้เคยเห็นภาพไหมครับเสด็จสมเด็จย่าในหลวงเสด็จกำลังดำเนินอยู่ที่ถนนคนเฝ้าสองฝั่งในหลวงตรงเข้าไปประคองสมเด็จย่าเดินทั้งที่มีพยาบาลท่านคงจะนึกว่าตอนเล็กๆแม่หัดให้เราเดินประคองแม่เดินคนสองฝั่งเห็นแล้วสาธุสาธุสมเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินยอดกตัญญูส่วนข้าราชการเรานี่พอแต่งตัวก็โก้และประคองแม่ไม่ได้ไม่สง่าเห็นไหมครับนี่ในหลวงภาพนี้ใครเคยพบเขาเอามาทำปฏิทินถ้าที่บ้านใครไม่มีแล้วไปเจอซื้อมาใส่กรอบสวยๆกรอบเงินกรอบทองเพื่อสอนลูกนี่ขนาดในหลวงยังประคองแม่เพราะฉะนั้นลูกเราเนี่ยต่อไปจะได้ประคองเราตอนแก่ภาพนี้ยังน้อยไปสมเด็จย่าสิ้นพระชนแล้วพระราชทานเพลิงสนามหลวงแล้วราชเลขาสมเด็จย่าเล่าให้สื่อมวลชนฟังว่าเป็นเวลา1 ปีเศษก่อนที่สมเด็จย่าจะสิ้นพระชนในหลวงเสด็จจากวังสวนจิตตอนเย็นไปวังสะปทุมไปเสวยพระกยาหารค่ำไปกินข้าวเย็นกับแม่ที่วังสะปทุมสัปดาห์หนึ่งไป5 วันมีใครที่อยู่คนบ้านคนละหลังกับแม่แล้วไปดูแลแม่สัปดาห์ละ5 วันในที่นี้มีไหมเห็นไหมในหลวงมีโครงการ1,700 โครงการอยู่ที่วังสวนจิตต้องทำเวลาค่ำตัดตอนนี้แม่แก่แล้วไม่แน่ว่าไม้ที่อยู่ริมฝั่งจะล้มโค่นเมื่อไรตัดไปถึงก็กราบแม่สมเด็จย่าจะกอดหอมในหลวงทุกครั้งเสร็จแล้วเข้าโต๊ะเสวยอะไรอร่อยในหลวงจะตักใส่ช้อนแม่อันนี้อร่อยแม่ลองชิมเหมือนกับป้อนตอนเล็กๆแม่ป้อนเราตักอะไรใส่ช้อนแม่เนี่ยก็ใกล้เคียงกับที่แม่นอกจากตอนเจ็บไข้ใครได้ป้อนจริงๆนั่นยอดแทนที่จะกิน3 คำ 5 คำลูกตักใส่ช้อนสมเด็จย่ากินได้มากมีความสุขเอิบอิ่มเพราะฉะนั้นภาพนี้เราตอนเล็กๆกว่าจะกินข้าวเป็นเวลากี่เดือนกี่ปีและเคยตอบแทนได้อย่างนินในหลวงไปตอบแทนเป็นเวลาปีเศษสัปดาห์ละ5 วันใช้นี่เห็นภาพใช่ไหมครับนอกจากนั้นในหลวงยังถามแม่ตอนที่ในหลวงยังเล็กๆแม่เคยสอนอะไรในหลวงเป็นพิเศษบ้างในหลวงอยากฟังมีสมุดไปจดด้วยอัศจรรย์นะข้างเรานี่แม่สอนเนี่ยตวาดแม่รำคาญจะตายพูดอย่างนี้เบื่อเรานี่เก่งอย่ามาแตะต้องเรียนสำเร็จสูงสุดหมดแต่ในหลวงบอกอยากฟังแม่สอนสะเทือนสมเด็จย่าตรัสว่าไงตอนนั้นอยู่สวิต
ลูกยังอยู่ชั้นเล็กๆวันหนึ่งลูกกลับมาลูกบอกว่าอยากได้รถจักรยานเพื่อนเขามีจักรยานกันอยากได้จักรยานแล้วแม่ก็บอกว่าถ้าลูกอยากได้จักรยานลูกก็เก็บสตังค์ที่แม่ให้ไปโรงเรียนมาหย่อนกระปุกวันละเหรียญ2 เหรียญจะได้ซื้อจักรยานในหลวงก็เก็บสตังค์มาหย่อนกระปุกแปลว่าอะไรแปลว่าสมเด็จย่าสอนลูกไม่ให้ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยไม่ใช่อยากได้อะไรกดปุ่มให้เลยแบบนี้สอนให้ลูกเสียคนถลุงหมดทรัพย์สมบัติแต่สมเด็จย่าสอนลูกเก็บสตังค์มาหย่อนกระปุกสิพอถึงวันปีใหม่ก็บอกเอาเปิดกระปุกไปซื้อจักรยานแม่สมเด็จย่าแถมให้มากกว่าในกระปุกซื้อจักรยานตกลงลูกได้อะไรความประหยัดเป็นสมบัติของเศรษฐีใครที่อยากจะให้ลูกตั้งเนื้อตั้งตัวรับสมบัติเราได้อย่าลืมความประหยัดเป็นสมบัติของเศรษฐีทำยังให้ลูกรู้สึกประหยัดแล้วสมบัตินี้ก็จะรักษาได้นี่สิ่งที่แม่ให้ในหลวงจดขณะนี้วังสวนจิตคนที่ประหยัดสูงสุดคือในหลวงเพราะแม่ให้นี่ละมรดกมือไกวเปรไซแต่ไรมาคือหัตถาครองพิภพจบสากลมสมเด็จย่าปั้นในหลวงให้ประหยัดปั้นให้เป็นคนที่เมตตากรุณาสงสารคนเจ็บไข้ได้ป่วยคนยากคนจนแม่ปั้นมือจึงจะเห็นพระคุณยามเจ็บไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษาสมเด็จย่าประชวรไปอยู่ศิริราชในหลวงเสด็จไปเยี่ยมตอนไหนครับใครดูทีวีบ้างตอนนอนไปเยี่ยมตอนตี 2ตอนที่ใครเขานอนหลับกันหมดแล้วไปอยู่โรงพยาบาลตี 2ตี 3ตี 4จึงจะกลับแม่เห็นในหลวงมาอยู่เป็นชั่วโมงก็ชื่นใจยิ่งกว่ายาหอมหมอเห็นในหลวงมาประทับต้องประชุมกันควรจะเปลี่ยนยาให้สมเด็จย่าหรือยังเห็นภาพใช่ไหมตี 4จึงจะกลับทุกวันพอเห็นแล้วบอกโอ้ยอดกตัญญูอย่างนี้เองวันหนึ่งเสด็จกลับแล้วไม่นานมีข่าวตามมาบอกสมเด็จย่าสิ้นพระชนม์ที่บอกว่าเมื่อยามจะต้องตายวายชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตายามสิ้นใจในหลวงไม่ได้อยู่ใกล้กลับแต่งองค์ใหม่ไปศิริราชแม่นอนแล้วในหลวงทำไงครับภาพสุดท้ายตรงเข้าไปคุกเข่ากราบที่ไหนกราบที่หน้าอกแม่จมูกในหลวงเนี่ยขอหอมหัวใจแม่เป็นครั้งสุดท้ายไม่มีดวงใจไหนอีกแล้วที่รักลูกสะอาดบริสุทธิ์หอมเหมือนดอกมะลิเหมือนหัวใจแม่ไม่มีเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เกิดจนถึงจากรักทนุถนอมลูกในหลวงสยบน้ำพระเนตรก็เลยไหลลงไปตรงที่หน้าอกแม่เหมือนกับมีน้ำไปลดหัวใจแม่พอควรแล้วจึงเงยขึ้นน้ำพระเนตรก็ไหลเห็นหวีเสียบอยู่ที่ผมสมเด็จย่าในหลวงก็จับหวีให้แม่หวีให้แม่สวยที่สุดในโลกแต่งตัวให้แม่ตอนตายบางคนเขาจะแต่งให้ทั้งเสื้อทั้งผ้าแต่ในหลวงหวีผมไม่นี่เป็นภาพประทับใจเป็นตัวอย่างที่ท่านทั้งหลายควรถือเป็นแบบอย่างอย่าไปนึกว่าเรานี่ยอดกตัญญูแล้วเหมือนนายธนาคารที่ว่าแต่ว่ามีเวลาให้ไอ้ด่างมากกว่ามีเวลาให้เตี๋ยจะได้นึกว่าเราเนี่ยเป็นหนี้เพราะฉะนั้นใช้หนี้เนี่ยเรากู้ท่านมา100นึงเนี่ยใช้เพียงเท่าไหร่ครับ50ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดเพราะฉะนั้นจะได้ไปช่วยกันประคับประคองพระอรหันต์ของเราให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปเป็นสิริมงคล
ตัวอย่างต่อไปที่ประทับใจผมสมเด็จกรมพยาบาลราชานุภาพเป็นโอรสรัชกาลที่4แม่ชื่อเจ้าจอมบรรดาชุ่มเหมือนสมเด็จย่าคือคนสามัญกรมพยาดำรงอายุ7 ขวบรัชกาลที่4สวรรคตรัชกาลที่5ครองราชย์ครอบครัวรัชกาลที่4ต้องออกจากพระบรมมหาราชวังครอบครัวรัชกาลที่5เข้าครองเพราะฉะนั้นหลับตาเห็นแม่เจ้าจอมบรรดาชุ่มจูงลูกอายุ7 ขวบออกจากวังเศร้าส้อยยังไงลองหลับตานึกดีมีบำเหน็จบำนาญมาปลูกวังเล็กๆอยู่เพราะฉะนั้นกรมพยาลงก็ถูกแม่ปั้นมือไกวเปปั้นกรมพยาลงให้มีความสัตย์ซื่อบริสุทธิ์สะอาดเป็นคนซื่อสัตย์ที่สุดมีคุณธรรมครบถ้วนตอนเมื่อในหลวงรัชกาลที่5ตั้งกระทรวงขึ้นเอากรมพยาดำรงเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเป็นอยู่นานถึง20 ปีทำเมืองไทยให้เจริญปกครองประเทศได้ทั้งประเทศกำนันผู้ใหญ่บ้านนี้มาจากกรมพยาดำรงสร้างหลักให้เมืองไทยขณะนี้กรมพยาดำรงยังประทับนั่งอยู่หน้ากระทรวงมหาดไทยใครจะไปเป็นรัฐมนตรีเป็นปลัดกระทรวงต้องไปคุกเข่ากราบพระบาทกรมพยาดำรงคนกตัญญูยอดกตัญญูเป็นยอดคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตายแล้วยังเป็นเทพเจ้าไปดูได้ว่างๆใครยังไม่เคยเห็นลูกสาวของกรมพยาดำรงท่านหญิงพูนบอกว่าเสด็จพ่อรักกตัญญูต่อคุณย่ามากคือต่อแม่เช้าแต่งตัวไปทำงานเสร็จแล้วต้องไปกราบแม่ก่อนจึงจะเสด็จไปทำงานกระทรวงมหาดไทยถ้าแม่นั่งเก้าอี้ก็จะกราบเท้าพระเศียรพระพักหน้าผากจะคลึงหลังเท้าแม่สิริมงคลแม่จะวิ่งปรูดออกไปเข้าตัวกรมพยาดำรงถ้าหากว่าแม่ไม่ได้นั่งเก้าอี้เหมือนโยคีจะคลานไปกราบที่ตักแม่ไม่ใช่ต้องการกราบตักต้องการกราบเท้าเพราะเท้าซ่อนอยู่ที่ตักกราบเสร็จแล้วจะถามยาหอมหมดหรือยังผลไม้ตอนนี้มีอะไรบ้างเล่าให้ฟังแม่ต้องการอะไรซื้อมาฝากมีลูกกี่คนที่ออกจากบ้านถามแม่จะกินอะไรในที่นี้ลองคิดแต่ถ้าหากว่าแม่คนนั้นมีลูกอายุ3 ขวบ5 ขวบจะถามลูกจะกินอะไรแม่จะซื้อมาฝากซื้อฝากลูกแต่ไม่ฝากแม่เห็นแม่ดูน้ำใจเราแม้แต่ผมบางทีลูกสาวผมมีลูกสาวคนเดียวเขาซื้ออะไรมาขนมก็มีมาวางบนโต๊ะเห็นอยู่ใกล้ๆก็เลยกินพอกินได้สักพักเขามาถามขนมไปไหนแสดงเขาไม่ได้มาให้เราเขาจะให้ลูกเขาเห็นไหม ก็เลยบอกต่อไปนี้ต้องถือเป็นพระถ้าเขาไม่เอามาหยิบประเคนให้ก็ไม่กินเพราะเขาจะมาให้ลูกเขาไม่ได้มาให้คุณพ่อเริ่มเห็นหรือยังดูน้ำใจพวกเราคุณน้าคนหนึ่งบอกว่าไงลูกสาวอีฉันเป็นอาจารย์หญิงสามีเป็นด็อกเตอร์อีฉันให้ที่ดินปลูกบ้านแล้วก็ไปพักอยู่ด้วยกินข้าวด้วยกันสามีเขาแม่ก็นั่งอย่างนี้ลูกสาวเรานี่มีอะไรอร่อยตักใส่ช้อนผัวตักใส่ช้อนผัวไข่ปลาตักแม่อยู่ข้างนี้ไม่ตักไม่ใส่บาตรแต่หลวงพ่อไม่ใส่เห็นไหมดูคนตามืดไหมก็ตักใส่หลวงพ่อ1 ช้อนตักใส่หลวงพี่อีก1 ช้อนจะน่ารักที่สุดในโลกแต่ตาคนแม้เป็นอาจารย์หญิงเป็นด็อกเตอร์ก็ตามืดตามัวได้สว่างจากวิปัสสนาเท่านั้นแม่มาเล่าให้อาจารย์ฟังก็เลยเป็นสูตรให้ท่านทั้งหลายลองคิดน้ำใจคนเหล่านี้เหมือนน้ำในลำธารไหลไปไหนไหลลงที่ต่ำไหลที่ต่ำคือใครแฟนกับลูก
ต้นลำธารสูงน้ำไหลไปได้ไหมพ่อกับแม่อยู่ต้นลำธารมีที่จะให้ไปได้สร้างถังสร้างเครื่องสูบมีสายยางไปเลี้ยงต้นลำธารได้ขณะนี้ลูกทุกคนปฏิบัติธรรมจิตใจสะอาดลูกมีเครื่องสูบที่จะสูบไปเลี้ยงต้นลำธารคุณพ่อคุณแม่ได้เหมือนในหลวงที่ไปกินข้าวกับแม่1 ปีเศษก่อนสวรรคตกว่าจิตใจจะสว่างขนาดนี้เห็นไหมต้องเจรไนแค่ไหนไม่มีวิทยาลัยไหนที่สามารถจะพัฒนาคนได้เหมือนวิทยาลัยพระพุทธเจ้า7 คืน 8 วันที่คุณแม่สิริได้นำวิธีมาช่วยสอนปรับปรุงให้เหมาะสมอันนี้เป็นสิ่งยิ่งใหญ่ในชีวิตเสร็จเท่านี้ยังเราก็นึกรักกรมพยาบาลแล้วใช่ไหมตกลงว่ากรมพยาบาลเป็นเสนาบดีมีคนนับถือมีอนุสาวรีย์เพราะอะไรเพราะมือไกวเปรไซแต่ไรมาเจ้าจอมบรรดาชุ่มเป็นคนปั้นจะเห็นว่าโอ้แม่นี่ยิ่งใหญ่เท่านั้นยังไม่พอสมเด็จกรมพยาบาลกลับมาแล้วทำงานทำการอาบน้ำอะไรต่างๆ3 ทุ่มกรมพยาบาลจะนอนจะลงมาจากหลังใหญ่มากราบแม่ก่อนแล้วจึงจะไปนอนคุยกับแม่5 นาที10 นาทีกราบมากราบพระอรหันต์ก่อนจึงจะไปนอนตกลงว่าเช้ากราบก่อนนอนกราบมือ10 นิ้วเหมือนกันทุกคนมีมือ10 นิ้ว2 มือแล้วมีมือไหนบ้างที่กราบแม่ก่อนออกจากบ้านแล้วกราบแม่ก่อนนอนในที่นี้มีใครบ้างอยากจะดูถ้ามีต้องอนุโมทนาสาธุถ้าไม่มีไปเพิ่มให้กับตัวเองได้แต่ว่าอีตอนจะไปกราบแม่ตอนเช้าบางทีทำได้ง่ายทำไมจึงต้องกราบเท้าถ้ามีใครถามกราบตักเหมือนกราบเท้าเพราะอะไรเคารพผู้มีพระคุณสูงสุดต้องเคารพเป็นพิเศษยังไงเอาสิ่งสูงสุดในตัวเราหัวกับหน้าผากสิ่งสูงสุดในตัวเราไปสัมผัสกับสิ่งต่ำสุดในตัวท่านคือเท้าท่านนั่นคือเคารพผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่สูงสุดพระอรหันต์ของโลกเขียนจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ขึ้นต้นไว้ไงครับกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพอย่างสูงลูกกำลังมีความเดือดร้อนกรุณาส่งเงินมาให้ลูกโดยด่วนด้วยทวงเอาสตังค์ไม่ใช่เด็กเคารพรักเท่าไหร่ไม่เหมือนดวงใจขณะนี้เห็นหรือยังแสดงว่ากว่าจะลอกออกไปแต่ละชั้นจนจัดจิตใจใสสะอาดเหมือนลูกขณะนี้เสียเวลาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นพัฒนาจิตจึงเกิดปัญญาและสันติสุขเห็นภาพชัดนี่กรมพยาดำรงนะครับส่วนอาจารย์ผมสุดท้ายท่านผู้นี้เพิ่งตายได้สักปีนึงแก่กว่าผม 2-3 ปีแต่ยอดกตัญญูยิ่งกว่าผมต้องเคารพกราบไหว้บอกกตัญญูหน้าตาเป็นอย่างนี้แม่ท่านตาบอด2 ข้างท่านเอาแม่ท่านไว้ที่ไหนตะกี้นี่คุณแม่เล่าว่าเอาแม่ซุกไว้ข้างครัวนี่ท่านอาจารย์ผมนี่ตาบอด2 ข้างท่านบอกว่าพ่อกับแม่คือพระประธานของบ้านมือปั้นเราเพราะฉะนั้นพระประธานนี่อยู่ที่ไหนต้องอยู่กงสง่าที่สุดเห็นไหมพระประธานเข้าโบสถ์สง่าที่สุดไม่มีอยู่ซิซอกโบสถ์เอาไปไว้ข้างครัวนะเอาไว้ซอกโบสถ์ไม่ใช่พระประธานท่านสร้างชีวิตเรามาทนุถนอมเรามาเพราะฉะนั้นบ้านท่าน2 ชั้นตีซะว่านี่ชั้นล่างแล้วมีชั้นบนท่านเอาแม่ท่านไว้ห้องนี้เลยมีฉากตั้งกั้นนิดหน่อยไม่ต้องอายใครพระอรหันต์ของเราผมไปสวัสดีอวยพรปีใหม่ท่านต้องไปกราบคุณย่าท่านก็เล่าให้ฟังว่า
ท่านให้เงินเดือนคุณย่าเดือนละ300ถามว่าทำไมต้องให้ท่านบอกว่าเสื้อผ้าอาหารให้เลี้ยงร่างกายแต่300เนี่ยพอเงินเดือนออกผมจะคลานเข้าไปกราบคุณแม่ครับวันนี้เงินเดือนออกผมเอาเงินมาบูชาคุณแม่ครับ300ใส่มือแม่ให้ศีลให้พรยกหมอนวางทับท่านบอกว่าเพื่อเลี้ยงน้ำใจข้าว3 มื้อเลี้ยงร่างกายเสร็จแล้วไปส้วมเสื้อผ้าซื้อให้นานเข้ากับเป็นภาคีนี้แต่เงินที่เอามาบูชาเนี่ยเลี้ยงน้ำใจคนเราเทียบท่าไม่มีเงินอยู่ติดตัวเลยใจมันแฟบใจมันเหี่ยวเหมือนดอกไม้ยามเย็นอย่าไปนึกฉันมีอาหารให้กินแล้วไม่ได้เงินทำให้จิตใจเอิบอิ่มแม่จะวางไว้ใต้หมอนข้อสำคัญเวลาพระมาเรี่ยรายท่านจะให้มัคคทายกมาเรี่ยรายเลยสร้างโบสถ์นครนายกคุณย่าอนุโมทนาสร้างโบสถ์ด้วยไหมครับยกหมอน500 บาทมาประนมมือสร้างโบสถ์ไว้ในศาสนาสาธุตกลงว่าเงินที่ลูกได้ให้เป็นบันไดให้แม่ไต่ไปสวรรค์ไม่งั้นแม่ก็ได้แต่สาธุสาธุลูกเขาทำบุญแม่ก็อันนี้แม่ทำเองเท่ากับเอาสวรรค์มามอบให้แม่ได้ขึ้นสวรรค์เห็นภาพใช่ไหมครับท่านบอกว่าตอนสุดท้ายปีสุดท้ายเนี่ยท่านไม่ไปต่างจังหวัดให้ผู้ช่วยรองไปแทนตีสองท่านตื่นท่านจะลงมาดูแม่ตีหนึ่งตีสองตีสามถ้าตื่นจะลงมาดูว่าแม่ตื่นหรือหลับตอนนี้แม่อายุ90เศษแล้วถ้าแม่หายใจแสดงว่าตื่นท่านจะหันกลับมาที่โต๊ะโอวัลตินชงแช่น้ำเข้าไปหาแม่คุณแม่ครับดื่มโอวัลตินเส้นหน่อยจะได้หลับสบายครับแม่ลุกขึ้นส่งโอวัลตินให้ส่งน้ำอุ่นให้เสร็จตีหนึ่งตีสองถ้าลงมาแล้วแม่หายใจฟีท่านบอกว่าผมจะเข้าไปใกล้ที่สุดไปดูว่าหน้าอกแม่นี่มีผ้าคลุมไหมเด็กกับคนแก่เหมือนกันผ้าจะหลุดแล้วอากาศเย็นตีสองตีสามจะเป็นหวัดเป็นไอเข้าไปใกล้ๆผ้ากองจริงๆค่อยๆจับผ้าคลุมหน้าอกให้แม่แล้วขึ้นไปนอนอยากจะถามลูกโยคีว่ารอบบ้านเรา100 หลังคาเรือน99 หลังคาเรือนเนี่ยลูกแอะขึ้นมาจะชงนมให้กินชงโอวัลตินให้กินตีหนึ่งตีสองได้ทั้งนั้นตื่นขึ้นมาแล้วแม่จะเอาผ้าคลุมอกให้ลูกเรานี่แม่ก็คลุมให้99 หลังคาแต่ว่ามีสักหลังคาเรือนหนึ่งไหมที่ตื่นที่ตีสองตีสามมาชงโอวัลตินให้แม่กินมาเอาผ้าคลุมอกให้แม่เพชรหายากพลอยหาง่ายทำให้กับลูกเป็นมงคลเอตัมมังคารมุตตมังแต่ทำให้กับพ่อกับแม่ทำกับพระอรหันต์ยอดยิ่งกว่านั้นเพราะฉะนั้นก็บรรดาท่านที่เคารพคงจะพอมองเห็นเสบียงที่จะให้แม่ที่สำคัญที่สุดให้พ่อพระพุทธเจ้าบอกว่าที่ว่าวันนี้ยังเล็กไปส่วนสำคัญที่สุดคือไงต้องเอาบุญให้แม่เดินทางไปเป็นเสบียงเดินทางเพราะเสื้อผ้าตามไปไม่ได้เงินตามไปไม่ได้แต่เอาบุญเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ใครยังอยู่ให้ท่านใส่บาตรทุกวันมีสตังค์ให้ท่านถ้าอยู่ด้วยกันมานั่งคู่ใส่ด้วยกันเพราะนี่แหละเป็นเสบียงเดินทางบุญเท่านั้นที่จะไปได้เวลารับศีลบอกเลยวิทยุเปิดดังๆให้คุณแม่รับศีลวิปัสสนาที่ลูกได้นำไปปฏิบัติมีอะไรจะให้พ่อให้แม่ได้กำหนดสติหรือจะมีเทปเอาไปคิดสิ่งที่ว่านี่แหละศีลทานภาวนาจะเป็นเสบียงพาแม่ไป
นอกนั้นรถเบนซ์รถเก๋งบ้านช่องเอาไปไม่ได้แหวนเพชรก็เอาไปไม่ได้ยศและลาภหาบไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟมีบุญตัวเดียวที่เราจะประคองให้แม่เพราะฉะนั้นตรงกับที่บอกว่าเมื่อยามจักต้องตายวายชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตายามสิ้นใจคือเอาบุญให้แม่ได้เดินทางคงเห็นภาพหลวงพ่อวัดอัมพวันหลวงพ่อวัดอัมพวันจะสอนลูกศิษย์เสียงดังฟังชัดจำมาไว้ทุกคนนะวันเกิดของเราคือวันตายของแม่ให้ว่าวันเกิดของเราคือวันตายของแม่เป็นยังไงวันที่เราคลอดเนี่ยวันแม่เสี่ยงความตายบางรายตายทั้งแม่ทั้งลูกเคยได้ยินใช่ไหมครับลูกผมต้องแหวะท้องออกเสี่ยงกับความตายเพราะฉะนั้นวันเกิดเราเนี่ยคือวันตายของแม่ไม่ใช่โทรศัพท์นัดเพื่อนชัยโยชัยโยวันนี้เป็นวันต้องไปกราบแม่วันเกิดของเราเนี่ยวันตายของแม่ไปตอบแทนพระคุณอย่างสูงไปกราบเท้าเอาพวงมะลิไปให้เอาขนมไปป้อน2 คำ 3 คำเหมือนอย่างที่แม่ป้อนให้เรากราบเท้าขออโหสิกรรมนั่นจึงยำสมกับที่ว่าวันเกิดของเราคือวันตายของแม่ใครนั่งสมาธิเมื่อวานนี้หรือเมื่อตะกี้นี้ยังปวดแข้งปวดขาอยากเปลี่ยนอยู่ปวดหนอปวดมากหนอทนไม่ไหวหนออยากเปลี่ยนหนอวันนี้ใครปวดมากหนออยากเปลี่ยนหนอให้คิดวันที่เราเกิดแม่ปวดมากกว่านี้แม่เสี่ยงความตายมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเรายอมตายไม่เปลี่ยนกระดูกมันจะแตกจะหักไปก็ช่างเพื่อบูชาพระคุณคุณแม่ทำนั่งสมาธิวันนี้เพื่อบูชาพระคุณคุณพ่อคุณแม่เป็นพิเศษความตายถ้ากลัวมันเราไม่ประสบความสำเร็จของดีนั้นอยู่เลยตายไปนิดเดียวจึงขออนุโมทนากับลูกโยคีทุกคนที่มีบุญได้มาปฏิบัติชำระจิตใจใสขึ้นสะอาดขึ้นถึงวันที่4วันนี้ลูกเริ่มพบของจริงพัฒนาจิตเกิดปัญญาและสันติสุขลูกกำลังเปลี่ยนจากพลอยเป็นเพชรทั่วกันขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการปฏิบัติครั้งนี้และรุ่งเรืองทั้งในทางโลกและทางธรรมทั่วกันทุกคนเทอญสาธุ